วันนี้หลายยังไม่มีคนส่งJa, ich. เดี๋ยววินมาแล้วลมมาลูกมีรหัสของเจ้าของใครมากที่สุดโอ้น่ะของโอลี่มากที่สุดผมโอลี่ไปส่งมากที่สุดกล้องนี่มีไม่หลายเนาะโอ้ก็ต้องเสียค่าเช่าบ้างเลยมาคิดว่าฟรีเพราะว่ามันล่างทั้งนี้บ้านล่างโรงงานล่างสวัสดีจ้าพี่น้องมาส่งหนังสือพิมพ์ก็โอลี่คือเก่าจ้าวันศุกร์วันนี้มาส่งวันศุกร์จ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้โอลี่มีแข่งกีฬาจ้ะก็เลยรีบส่งกันวันนี้ฝนก็ระลึมจ้ะก็เลยรีบจ้ะฉันต้องมาส่งในซอยนี่บ้านคนอยู่ห่างกันเนาะโอลี่ก็ไปส่งอีกซอยหนึ่งจ้ะลุงก็จะมาส่งตรงนี้ประจำจ้ะทุกวันศุกร์เนาะจ้ะเนาะหรือไม่ก็วันเสาร์จ้ะถ้าลุงไม่มาส่งก็พากันลากรถมาเองจ้ะลากรถหนังสือพิมพ์กันมาเองสองแม่ลูกเนาะจ้ะฉันก็มาช่วยโอลี่วันนี้วันศุกร์แล้วก็จะหยุดช่วยอีก4 อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ4 ศุกร์ให้ลูกส่งคนเดียวจ้ะไม่มีรถเลยพี่น้องวันนี้วันศุกร์เขายังไม่กลับจากทำงานเนาะวันนี้ส่งวันศุกร์จ้ะเนาะทั้งขยะวันนี้มีขยะสีเหลืองจ้ะฟ้าสีเหลืองคือขยะพลาสติกจ้ะเนาะฉันส่งที่เดิมจ้ะเดี๋ยวโอลี่ก็มานัดฝั่งทางนี้เนาะจ้ะเนาะช่วยลูกเฉยๆเพราะว่าลูกไม่มีเพื่อนจ้ะแล้วก็ฝนตกแล้วลืมเลยเนาะจะต้องเสร็จเร็วๆจ้ะเนาะนี่ฉันก็จะช่วยแค่วันนี้วันศุกร์เนาะเสร็จเร็วพี่น้องวันนี้2 คนแม่ลูกรีบจ้ะเพราะว่าฝนละลืมจากกลัวเปียกก็เลยพากันรีบจ้ะฉันว่าจะยุดเลยไม่ได้ยุด โอ้ยโทรบอกป้ามารับแต่ให้ลุงมารับเดี๋ยวเพราะว่าไม่อยากเดินจ้ะมันเปียกเนาะก็จะถึงเนาะส่งหนังสือพิมพ์ก็เปียกเร็วฉันก็มาช่วยลูกถึงแค่วันนี้จ้ะปกติเราทำไม่ได้ส่งวันศุกร์เราก็ส่งวันเสาร์เนาะที่นี่ฉันก็ช่วยโอลี่อาทิตย์นี้แล้วฉันก็จะไม่ได้ส่งอีก4 อาทิตย์จ้ะมี4 ศุกร์เนาะไม่ได้มาเนาะจ้ะเนาะ4 ศุกร์ลูกจะต้องส่งคนเดียว จ้ะเขาก็ให้มาเป็นเพื่อนเขาแล้วเนาะไม่ได้ตั้งกับเขาหรอกเขาให้มาเป็นเพื่อนจ้ะเนาะมาช่วยกันลากรถนี่2 ชั้นชั้น 1ก็ชั้น 2ใส่เต็มเลยบางวันก็เหลือบางวันก็ไม่เหลือจ้ะเนาะมี2 อาทิตย์ที่เขามาส่งก่อนวันนี้มีใครมาส่งก่อนยังไม่รู้มีใครส่งก่อนยังคะเหลือหลังนี่ก็หลังนู่น3 หลังแล้ว3 หลังไปเดี๋ยวมาลากเองโอ้เหลือหลายลูกก็จะเอาทิ้งอีกแหละดอกไม้เริ่มออกดอกกันแล้วพี่น้องเพราะว่าใบไม้พี่ มาเร็วดูใบไม้พี่มาเร็วเพราะว่าไม่มีหิมะไม่มีเดี๋ยวรถขยะไอ้นี่จะมาสีเหลืองนี่ไหมค่ะออกมาวางขยะพลาสติกดูเดี๋ยวลูกมีคนส่งก่อนยังไปก่อนโอลี่โรงเรียนเขาเพิ่งเลิกเมื่อกี้แต่โรงเรียนโอลี่เลิกไม่พร้อมกันนะพี่น้องเล็กหน่อยจะเลิกคนละทีเนาะบางคนเลิก13:30บางคนเลิก3:00เนาะบางคนเลิก4 โมงจ้ะอยู่ถึง4 โมงยังมีนักเรียนอยู่นะไฟเปิดอยู่นะก็มีค่ะคนที่พ่อแม่อยู่ถึงทำงานถึงค่ำเราเอาลูกไปโรงเรียนน่ะให้ลูกกินอาหารโรงเรียนพร้อมทำการบ้านก็โรงเรียนพร้อมนะรอลุงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลุงมาเพราะว่าไม่หนาวเลยพี่น้องต้นไม้ไม่ตายเลยเนาะแอปเปิลหล่นเต็มเลยแอปเปิลเน่าหิมะไม่ตก
ต้องใส่ผ้าพันคอเพราะว่าไอ โอ้บางคนเขาขี่มอไซค์มาค่ะให้ขี่ได้กี่อายุเท่าไรลูก ไม่รู้ อ้าวจะได้ลูกจะได้ทำใบขับขี่มั่งลูกไปเลยเดี๋ยวลุงมารับบ๊ายบายลูกก็เอาไปทิ้งคือเก่า